สวัสดีค่ะความสัมพันธ์พันธมิตรที่ยาวนานมา70กว่าปีเนี่ยจะกลายเป็นแค่เสือกระดาษไปได้จริงๆเหรอคะคือพอได้อ่านบทวิเคราะห์จาก Defense News ชิ้นนี้แล้วคำถามนี้มันดังขึ้นมาในหัวเลยวันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาที่ดูภายนอกอาจจะเหมือนแข็งแกร่งมากแต่ข้างในเหมือนกำลังมีรอยร้าวที่น่ากังวลอยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางสมดุลอำนาจในภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย ใช่เลยครับ คือภาพที่เราเห็นตอนนี้มันซับซ้อนขึ้นมากจริงๆ บทความนี้ชี้ให้เห็นเลยว่าอิทธิพลของจีนที่แผ่ขยายเข้ามาเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนโจทย์ทุกอย่างเลย พันธมิตรที่เคยเป็นเหมือนเสาหลักความมั่นคงของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาตลอดกำลังเจอความท้าทายครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่เขียนว่าในสนธิสัญญาหรือข้อตกลงมันเรื่องหนึ่ง แต่พอเอาเข้าจริงในสนามรบหรือในเกมการเมืองมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วโอเคค่ะ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้คือการลงลึกไปดูว่าทำไมพันธมิตรที่ดูเหมือนจะเก่าแก่และมั่นคงขนาดนี้ถึงถูกทดสอบ เกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังกันแน่ และผลกระทบในเชิงยุทธศาสตร์จริงๆมันหน้าตาเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเลยค่ะคำว่าเสือกระดาษที่บทความนี้ใช้มันแรงเหมือนกันนะคะในบริบทนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่คะคำว่าเสือกระดาษหรือ Paper Tiger ในที่นี้มันเป็นคำเปรียบเปรยที่ทรงพลังมากนะมันหมายถึงสิ่งที่ดูภายนอกยิ่งใหญ่น่าเกรงขามมีประวัติศาสตร์มีชื่อเสียงแต่พอไปดูเนื้อในจริงๆแล้วขีดความสามารถหรือความตั้งใจที่จะใช้งานมันจริงๆกลับลดน้อยถอยลงไปมากบทความนี้กำลังจะบอกว่าพันธมิตรไทยสหรัฐอาจจะกำลังเข้าสู่ภาวะนี้คือมีโครงสร้างมีการซ้อมรบมีข้อตกลงทุกอย่างครบแต่พลังในการขับเคลื่อนจริงๆมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วอ๋อเข้าใจแล้วค่ะเหมือนมีแต่เปลือกแต่เนื้อในอาจจะกลวงซึ่งมันน่าสนใจมากเพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูภาพจำเก่าๆความสัมพันธ์เนี้ยมันแน่นแฟนมากเลยนะเรามีความร่วมมือกันมาเกือบ70ปีมีการซ้อมรบคอบราโกนที่จัดกันทุกปีเป็นการซ้อมรบร่วมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความเป็นพันธมิตรที่แข็งแรงมากตัวการน้องครับคอบราโกคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของความสัมพันธ์ในยุคก่อน แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือแม้ทุกวันนี้คอบราโกจะยังจัดอยู่แต่ลักษณะของการซ้อมรบมันเปลี่ยนไปมากนะจากที่เคยเน้นการรบเต็มรูปแบบการฝึกใช้อาวุธหนักๆเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากรัฐต่อรัฐตอนนี้มันเป็นเข็มเป็นเน้นเรื่องการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมการบรรเทาสาธารณภัยหรือการต่อต้านการก่อการร้ายมากขึ้น ๆอ๋อซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ในทางยุทธศาสตร์ทหารแล้วมันหมายความว่าการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามใหญ่ๆมันลดความสำคัญลงไปเหรอคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนทางการเมืองมากครับ ลองนึกภาพดูสิ การซ้อมรบที่จำลองสถานการณ์สงครามกับประเทศมหาอำนาจในภูมิภาค มันก็เหมือนชี้เป้าไปที่จีนแบบเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งในสถานการณ์ที่ไทยเองก็ต้องการรักษาความสัมพันธ์อันดีกับจีนเอาไว้ การทำแบบนั้นมันก็เท่ากับเล่นกับไฟ ดังนั้นการเปลี่ยนโฟกัสไปที่เรื่องซอฟต์ๆอย่างการช่วยผู้ประสบภัย มันเลยเป็นทางออกที่ปลอดภัยกว่าสำหรับทุกฝ่าย แปลว่าคอปราโกตอนนี้กลายเป็นเหมือนเครื่องมือทางการทูตมากกว่าการเตรียมความพร้อมทางทหารจริงๆหรือเปล่าคะเหมือนเป็นแค่การจัดงานอีเวนต์ใหญ่ๆเพื่อถ่ายรูปแล้วบอกโลกว่าเรายังรักกันดีทั้งที่จริงๆแล้วความมุ่งมั่นมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว อาจจะพูดแบบนั้นได้เลยครับ มันยังมีความสำคัญในการสร้างความคุ้นเคยระหว่างกองทัพอยู่ แต่ถ้าถามว่ามันสะท้อนถึงความพร้อมที่จะรบเคียงบ่าเคียงไหลในสงครามใหญ่เหมือนในอดีตไหมคำตอบคืออาจจะไม่ใช่แล้ว และจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมาถึงตรงนี้ ก็คือการที่จุดศูนย์ถ่วงของไทย ค่อยๆเอ็นไปทางจีนมากขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับ ในบทความนี้มีการอ้างอิงคำพูดที่คมขายมากจากคุณเอมมาแชนเลตเอเวอรีจาก Asia Society Policy Institute เขาบอกว่าแม้ไทยจะเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญากับสหรัฐแต่ศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงของกรุงเทพกลับค่อยๆเอียงไปทางจีนมาตลอด การเอียงไปทางจีนที่ว่าเนี่ยมันแสดงออกผ่านอะไรที่เป็นรูปธรรมมั้งคะเราเห็นสัญญาณอะไรชัดๆบ้างบทความชี้ให้เห็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ2เรื่องเลยครับ เรื่องแรกคือการจัดซื้ออาวุธ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา กองทัพไทยหันไปซื้อยุทโธปกรณ์หลักๆจากจีนเยอะขึ้นมาก ตั้งแต่รถถัง VT4 เรือฟริเกตไปจนถึงเรือดำน้ำชั้นหยวน ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่การซื้อของธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่ดังมาก ใช่เลยค่ะโดยเฉพาะดีลเรือดำน้ำเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
ถึงแม้จะมีประเด็นดราม่าเรื่องเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ตามสเปคเดิมแต่การที่กองทัพยังคงเดินหน้าโครงการนี้ต่อมันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะผูกอนาคตทางทหารไว้กับเทคโนโลยีของจีนเลยนะถูกต้องที่สุดเลยครับเพราะการซื้ออาวุธหนักแบบนี้มันไม่ใช่แค่การจ่ายเงินแล้วจบคุณกำลังผูกตัวเองเข้ากับระบบนิเวศทั้งหมดของเขาไปอีก 30-40 ปีทั้งเรื่องอะไหล่การซ่อมบำรุงการฝึกอบรมมันคือการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวที่ลึกซึ้งซึ่งมันสวนทางกับการพึ่งพาสหรัฐในอดีตอย่างสิ้นเชิงเลยแสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องว่าไทยกำลังซื้ออะไรจากจีนแต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่ไทยไม่ได้รับจากสหรัฐด้วยเหมือนกันบทความพูดถึงความผิดหวังจากฝั่งอเมริกาซึ่งเหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเลยนะคะประเด็นนี้สำคัญมากครับมันคือเหตุผลข้อที่ 2ความผิดหวังจากสหรัฐโดยเฉพาะกรณีที่สหรัฐปฏิเสธคำขอซื้อเครื่องบินขับไล่ F-35 ของไทยเราต้องเข้าใจก่อนว่า F-35 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือกุญแจที่จะไขเข้าไปสู่เครือข่ายข้อมูลและการปฏิบัติการร่วมกันของกองทัพสหรัฐและพันธมิตรระดับท็อปเทียร์การถูกปฏิเสธ F-35 มันไม่ใช่แค่เรื่องการค้าแต่มันเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่บอกว่าเรายังไม่ไว้ใจคุณมากพอที่จะให้เข้าร่วมวงในสุดของเราแต่ถ้ามองในมุมของวอชิงตันมันก็พอเข้าใจได้ไหมคะการจะขายเทคโนโลยีล่องหนที่อ่อนไหวที่สุดของตัวเองให้กับประเทศที่ก็ใช้งานยุทโธปกรณ์ของจีนเยอะมากและมีความสัมพันธ์ทางทหารที่ใกล้ชิดกับปักกิ่งมันก็เป็นความเสี่ยงด้านการจารกรรมข้อมูลที่สูงมากเหมือนกันนะในมุมของสหรัฐเขาต้องปกป้องเทคโนโลยีของตัวเองแต่ในมุมมองของกรุงเทพมันคือการถูกปฏิเสธถูกมองข้ามความสำคัญในฐานะพันธมิตรเก่าแก่มันสร้างความรู้สึกว่าสหรัฐเป็นพาร์ทเนอร์ที่พึ่งพาไม่ได้มีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดซึ่งความรู้สึกนี้แหละที่ผลักให้ไทยต้องหันไปหาทางเลือกอื่นอย่างจีนที่พร้อมจะขายให้แถมยังมีเงื่อนไขน้อยกว่าและดูเหมือนจะเข้าใจการเมืองภายในของไทยมากกว่าด้วยมันเหมือนเป็นวงจรอุบาทเลยนะคะยิ่งสหรัฐกังวลเรื่องความสัมพันธ์ไทยจีนก็ยิ่งตั้งแง่กับไทยพอสหรัฐตั้งแง่ไทยก็ยิ่งรู้สึกว่าต้องหันไปพึ่งจีนมากขึ้นมันวนไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วผลกระทบในภาพใหญ่ของเรื่องทั้งหมดนี้มันคืออะไรคะมันเป็นแค่เรื่องซื้อขายอาวุธหรือมันลึกกว่านั้นเยอะมันเล็กกว่านั้นเยอะมากครับผลกระทบแรกที่ชัดเจนที่สุดคือสหรัฐกำลังสูญเสียอิทธิพลและจุดยืนทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แผ่นดินใหญ่ไปอย่างช้าๆแต่ชัดเจนประเด็นมันอยู่ที่ภูมิศาสตร์กับเวลาภูมิศาสตร์กับเวลาขยายความหน่อยได้ไหมคะอย่างเช่นฐานทัพอย่างอู่ตะเภาที่เคยเป็นศูนย์กลางสำคัญในยุคสงครามเวียดนามการเข้าถึงพื้นที่แบบนั้นมันสำคัญยังไงในปัจจุบันคะสำคัญอย่างมหาศาลเลยครับในสถานการณ์ความขัดแย้งสมมติในทะเลจีนใต้การที่สหรัฐสามารถใช้ฐานทัพในไทยเป็นจุดส่งกำลังบำรุงหรือจุดขึ้นลงของเครื่องบินได้มันช่วยย่นระยะเวลาในการตอบสนองได้อย่างมหาศาลแต่ถ้าการเข้าถึงนั้นไม่แน่นอนหรือต้องผ่านกระบวนการขออนุญาตที่ยุ่งยากและใช้เวลานานมันหมายความว่าเครื่องบินหรือเรือรบอาจจะต้องเดินทางมาจากกวมญี่ปุ่นหรือฟิลิปปินส์แทนซึ่งนั่นคือการเสียเวลาไปหลายชั่วโมงหรืออาจจะเป็นวันเลยนะในสถานการณ์วิกฤตชั่วโมงแรกๆคือช่วงเวลาที่ตัดสินผลแพ้ชนะได้เลยการสูญเสียความยืดหยุ่นตรงนี้ไปมันเปลี่ยนสมการทางทหารของเพนทากอนในภูมิภาคนี้ไปเลยโหพอพูดแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมว่าอิทธิพลลดลงแต่เป็นเรื่องรูปธรรมที่วัดผลเป็นชั่วโมงในสนามรบได้เลยงั้นผลกระทบที่2ที่เราคุยกันไปนิดหน่อยแล้วเรื่องคอบราโกนที่ลดความสำคัญลงมันส่งผลยังไงต่อคะหลักของไทยเริ่มกลายเป็นของจีนมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ของสหรัฐเป็นอีกระบบหนึ่งการจะทำให้2ระบบนี้สื่อสารและทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นในสนามรบจริงมันจะยากขึ้นแบบก้าวกระโดดมันเหมือนคุณเอามือถือ iPhone ไปพยายามจะชาร์จด้วยสายของ Android นั่นแหละครับมันทำไม่ได้โดยตรงการฝึกซ้อมเลยต้องลดระดับความซับซ้อนลงไปโดยปริยายแล้วสุดท้ายมันก็วนกลับไปที่ประเด็นเดิมคือการซ้อมรบกลายเป็นแค่สัญลักษณ์มากกว่าการใช้งานได้จริงฟังดูแล้วเหมือนสหรัฐกำลังเจอกับสถานการณ์ที่น่าลำบากใจมากเลยนะคะแล้วทั้งหมดนี้มันนำไปสู่ผลกระทบข้อที่3ยังไงคะมันนำไปสู่คำถามที่ยากที่สุดสำหรับวอชิงตันคือสหรัฐจำเป็นต้องทบทวนยุทธศาสตร์พันธมิตรในภูมิภาคนี้ใหม่ทั้งหมดถ้าพันธมิตรเก่าแก่ที่เคยเป็นเหมือนกระดูกสันหลังอย่างไทยไม่สามารถตอบสนองเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ได้เหมือนเดิมแล้วพวกเขาจะทำยังไงต่อจะเพิ่มแรงกดดันเพื่อดึงไทยกลับมาหรือจะยอมรับความจริงแล้วหันไปลงทุนกับพันธมิตรรายอื่นที่พร้อมจะให้ความร่วมมือมากกว่าซึ่งตัวเลือกที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นจริงก็คือการกระจายความเสี่ยงไปที่อื่นอย่างฟิลิปปินส์ที่ตอนนี้กลับมาใกล้ชิดกับสหรัฐมากขึ้น
หรือเวียดนามที่กลายเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญในการคานอำนาจจีน ใช่เลยครับ แหล่งข่าวในบทความชี้เป็นในทิศทางนั้นสหรัฐไม่ได้จะทอดทิ้งไทย แต่กำลังกระจายพอร์ตการลงทุนด้านความมั่นคงของตัวเอง ไม่ทุ่มทุกอย่างลงในตะกร้าใบเดียวอีกต่อไป ซึ่งมันก็ตลกร้ายนะ เพราะมันก็คือสิ่งที่ไทยกำลังทำกับสหรัฐและจีนเหมือนกัน คือการป้องกันความเสี่ยง hedging ทั้งสองฝ่ายต่างก็กำลังทำสิ่งเดียวกันอยู่ โอเคค่ะ งั้นเรามาสรุปภาพรวมกันหน่อยนะ เหมือนกับว่าตอนนี้พันธมิตรไทยสหรัฐมันมี2ด้านที่ขัดแย้งกันอยู่ในตัว ด้านหนึ่งคือสิ่งที่อยู่บนหน้ากระดาษ ข้อตกลงด้านความมั่นคง ส่วนที่สัญญามะนิลา การซ้อมรบ กรอบความร่วมมือต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ ถูก ในทางทฤษฎีในเอกสารทุกอย่างยังดูดีเหมือนเดิมครับ แต่อีกด้านหนึ่งคือความเป็นจริงในทางปฏิบัติ พฤติกรรมและแรงจูงใจของไทยมันเปลี่ยนไปแล้ว มีการขยายความสัมพันธ์กับจีนอย่างชัดเจนทางด้านการทหาร เศรษฐกิจและเทคโนโลยี ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนสหรัฐอย่างเต็มที่เหมือนที่เคยคาดหวังได้ในอดีต นั่นแหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด มันคือความแตกต่างระหว่างพันธมิตรในนามกับพันธมิตรในทางปฏิบัติ และช่องว่างที่กว้างขึ้นเรื่อยๆนี้เอง ที่ทำให้ขีดความสามารถที่แท้จริงของพันธมิตรนี้ในทางยุทธศาสตร์ มันน้อยกว่าที่สถานะอย่างเป็นทางการบ่งบอกไว้มาก ซึ่งมันก็วนกลับไปยืนยันแนวคิดเรื่องเสือกระดาษที่เราคุยกันตอนต้นได้ชัดเจนที่สุด จากการที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้มันชัดเจนเลยว่าความสัมพันธ์ไทยสหรัฐที่เคยดูเหมือนมั่นคงแข็งแรงกำลังอยู่ในภาวะที่ซับซ้อนและเปราะบางอย่างยิ่ง มันไม่ใช่เรื่องของการเลือกข้างขาวกับดำอีกต่อไป แต่มันคือการพยายามสร้างสมดุลอำนาจครั้งใหม่ของประเทศขนาดกลางอย่างไทยท่ามกลางการแข่งขันของสองยักษ์ใหญ่ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ และการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่กว่าตามมา ซึ่งน่าจะทิ้งท้ายไว้ไปคบคิดกันต่อนะครับ ในโลกที่ขั้วอำนาจไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวอีกต่อไปแบบนี้ บางทีนิยามของคำว่าพันธมิตรสำหรับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ การเลือกข้างเพียงฝ่ายเดียวอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดที่สุดอีกต่อไป และการดำเนินนโยบายแบบไผ่ลู่ลม หรือไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดอย่างยืดหยุ่น อาจจะกำลังกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้ และคำถามที่สำคัญคือนโยบายแบบนี้จะสร้างเสถียรภาพได้จริงหรือมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างเปราะบางมากขึ้น เมื่อถึงเวลาที่วิกฤตมาถึงจริงๆและทุกคนต่างก็เล่นเพื่อทีมของตัวเองเท่านั้น